สวัสดีครับท่านผู้ชมความเคลื่อนไหวของปูตินก่อนจะมีการเลือกตั้งสภาดูมากลางเดือนกันยายนซึ่งดูเหมือนตอนนี้เกิดขึ้นอย่างถี่ยิบท่านผู้ชมครับการเคลื่อนไหวของปูตินทั้งมีการโจมตีหนักหน่วงมากขึ้นในยูเครนความเคลื่อนไหวยั่วยุยุโรปนะครับรวมถึงเดินทางไกลไปถึงเอเชียประเทศญี่ปุ่นหมู่เกาะที่กำลังเป็นกรณีพิพาทซึ่งถือเป็นความเคลื่อนไหวที่มันสอดคล้องกับการแสวงหาคะแนนนิยมก่อนการเลือกตั้งสภาดูมากลางเดือนกันยายนท่านผู้ชมครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีคำถามเกิดขึ้นในสื่อโซเชียลเทเลแกรมของรัสเซียเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดและคำถามจากชาวรัสเซียที่คำถามระบุนะครับว่าทำไมยูเครนไม่โจมตีเอาโอโซนซึ่งก็เป็นศูนย์โลจิสติกคู่แข่งสำคัญของไวเบอรี่ท่านผู้ชมคำถามนี้มันได้รับคำตอบอย่างกระชับจากเพจอย่างเป็นทางการของกระทรวงกลาโหมยูเครนระบุนะครับว่าทุกสิ่งย่อมมีเวลาของมันและเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับ22 สิงหาคมปี 2026นะครับเวลานั้นมันก็เดินทางมาถึงและนับเป็นครั้งแรกท่านผู้ชมครับที่มีการโจมตีฮับโลจิสติกขนาดใหญ่ของโอโซนศูนย์โลจิสติกอันดับ2รองจากไวเบอรี่มันทำให้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่เมืองเซปาเยฟนะครับจังหวัดซามาร่านอกจากนี้ในจังหวัดเดียวกันซามาร่านี่เลยครับยังมีรายงานการบินไปโจมตีของโดรนยูเครนต่อโรงกลั่นน้ำมันโนโวคุยบีเซฟนะครับเกิดไฟลุกไหม้อย่างหนักหน่วงพร้อมกันทั้ง2แห่งเรียกได้ว่ายูเครนนี่แหละครับกำหนดเป้าหมายการโจมตีพร้อมกันในการโจมตีครั้งเดียวทิศทางเดียวกันมันกำลังบ่งบอกว่าไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งแนวคิดการโจมตีนี้ได้เมื่อเวลามันมาถึงภาพและคลิปวิดีโอแสดงความสวยงามพร้อมดนตรีประกอบบรรยากาศแสดงผลกระทบจากการโจมตีด้วยโดรนเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับศูนย์โอโซนในเมืองเซปาเยฟนี่แหละครับพนักงาน500 คนถูกอพยพออกจากพื้นที่ภายหลังการโจมตีนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่ศูนย์นี้ครอบคลุมพื้นที่ 135,000 ตารางเมตรถือว่าเป็นศูนย์ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของโอโซนนะครับในภูมิภาคโวลกาสามารถเก็บสินค้าได้มากกว่า40 ล้านชิ้นไฟที่มันลุกโชนมันบ่งบอกว่าสินค้านี่เลยครับทั้งหมดในศูนย์แห่งนี้มันกำลังลุกไหม้รายงานระบุนะครับว่านี่เป็นการโจมตีครั้งแรกนะครับต่อศูนย์โลจิสติกโอโซนซึ่งถือเป็นคู่แข่งสำคัญของไวบอรี่ผู้นำอันดับหนึ่งส่วนแบ่ง 50% ถูกโจมตีไปแล้ว20 แห่งจาก 30 แห่งขณะที่โอโซนคู่แข่งอันดับ2ครองตลาด 30% และนับเป็นแห่งแรกจาก25 แห่งนี่แหละครับที่กำลังเริ่มถูกโจมตีท่านผู้ชมครับโอโซนเพิ่งได้รับการส่งมอบสินค้าที่บรรทุกมากับโดรนผ่านความปรารถนาดีของยูเครนซึ่งกำลังขยายสินค้าของตนเมื่อวันที่22 สิงหาคมสำหรับการโจมตีเกิดขึ้นที่คลังโอโซนที่เมืองเซปาเยฟและโรงกลั่นน้ำมันนะครับโนโวคุยบิเซฟที่ซามาร่าเนี่ยแหละครับถูกโจมตีเกือบจะพร้อมกันโครงการโอโซนถือเป็นหนึ่งในคลังสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่โวลกานะครับลุกไหม้อย่างรุนแรงสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเป็นครั้งแรกที่ตลาดออนไลน์ตอนนี้ถูกโจมตีทั้งคู่แข่งเบอร์1เบอร์2นี่แหละครับทั้งไวเบอรี่ถูกโจมตีมาแล้วหลายครั้งและเกิดเพลิงไหม้โรงกลั่นน้ำมันลอสเนปซึ่งถือเป็นโรงกลั่นน้ำมันสำคัญทางภาคตะวันออกของรัสเซียสำหรับโรงกลั่นน้ำมันโนโวคุยบิเซฟนะครับตั้งอยู่ห่างจากชายแดน900 กิโลเมตรนะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปี1949นะครับโรงกลั่นแห่งนี้ประมวลน้ำมันดิบ 8.8 ล้านตันต่อปีหรือว่า176หรือว่า 176,000 บาร์เรลต่อวันนับเป็นการโจมตีครั้งที่5ต่อโรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้การโจมตีประสบความสำเร็จเกิดขึ้นตั้งแต่2 สิงหาคม28 สิงหาคมและก็19 ตุลาคม16 พฤศจิกายนในปี 2025และสำหรับปีนี้ท่านผู้ชมครับปี 2026 เกิดการโจมตีเมื่อวานนี้22 สิงหาคมเป็นการโจมตีครั้งล่าสุดท่านผู้ชมครับสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นสัปดาห์ที่โรงกลั่นน้ำมันรัสเซียถูกยูเครนโจมตีเกือบทุกวันบอร์ดบิงโก้โรงกลั่นน้ำมันอัปเดตเมื่อ21 สิงหาคมปี 2026นะครับรวมถึงเหตุการณ์เมื่อวานมันแสดงให้เห็นนะครับว่า
โรงกลั่นน้ำมัน 3-4 แห่งนะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดที่มันถูกโจมตีครอบคลุมกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมกลายเป็นโรงกลั่นน้ำมัน 4 แห่งถูกโจมตีในสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มต้นตั้งแต่ 19 สิงหาคมโรงกลั่นน้ำมันทามันเนสการ์ดนะครับที่คัสโตดากำลังผลิต 19.9 ล้านตันห่างจากชายแดน 270 กิโลเมตรนี่แหละครับมันโจมตีเป็นลำดับแรกของสัปดาห์ตามมาด้วย 20 สิงหาคมโรงกลั่นน้ำมันทาเนโก้นี่แหละครับที่รัฐตาตาสถานกำลังการกัน 8.7 ล้านตันต่อปีห่างจากชายแดน 1,150 กิโลเมตรถูกโจมตีเช่นกันแห่งที่3ท่านผู้ชมครับการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันเปิร์มนะครับที่บริเวณเปิร์มนี่แหละครับถูกโจมตีเมื่อ 21 สิงหาคมกำลังผลิต 13.1 ล้านตันห่างจากชายแดน 1,485 กิโลเมตรและเหตุการณ์ล่าสุดเช้าเมื่อวานนี้เป็นแห่งที่ 4มันก็คือที่โนโวกุยบิเซฟนี่แหละครับที่ถูกโจมตีจนไฟลุกท่วมท่านผู้ชมครับการโจมตีเช้าเมื่อวานนี้มันกำลังทำให้วิกฤตอีคอมเมิร์ซนี่แหละครับของรัสเซียมันกำลังทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมตอนนี้ศูนย์กระจายสินค้าโอโซนมันก็ลุกไหม้เป็นไฟแล้วนะครับการสั่งซื้ออุปกรณ์ออนไลน์ในรัสเซียมันได้กลายเป็นกีฬาที่มีความเสี่ยงสูงอย่างเป็นทางการหลังจากใช้เวลานะครับกว่า1เดือนในการเปลี่ยนโกดังยักษ์ใหญ่ไวเบอร์รี่เลยครับให้กลายเป็นหลุมควันโดนยูเครนได้หาเป้าหมายใหม่แล้วนะครับคู่แข่งหลักของมันก็คือโอโซนคอมเพล็กซ์ขนาดกระทัดรัด 135,000 ตารางเมตรเนี่ยครับในเขตซามาร่านะครับห่างจากชายแดน 900 กิโลเมตรมันได้รับการมาเยือนอย่างไม่คาดฝันเลยครับภาพถ่ายนะครับคลิปวิดีโอมันแสดงให้เห็นเสาควันสูงตะงานที่อาจทำให้พนักงานในโกดังและลูกค้านี่แหละครับเริ่มตระหนักแล้วนะครับว่าความล่าช้าในการส่งสินค้านั้นเป็นการพูดแบบเกรงใจเกินไปแท้ที่จริงแล้วมันจะส่งไม่ได้ท่านผู้ชมครับภาคอีคอมเมิร์ซของรัสเซียไม่ได้แค่ถูกลุกไหม้ท่านผู้ชมครับมันกำลังกลายเป็นกองไฟขนาดใหญ่ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมครับการโจมตีไวบารี่ที่ศูนย์โลจิสติกส์ใหญ่ที่สุดนี่แหละครับเกิดขึ้นจากโดรน637 ลำในค่ำคืนวันที่ 17-18 สิงหาคมนี่แหละครับมันทำให้โกดังสินค้าไวบารี่ขนาดใหญ่ที่สุด1 ใน 2นี่แหละครับได้รับความเสียหายถือเป็นการสิ้นสุดการโจมตีโกดังสินค้าไวเบอรี่ก่อนที่จะมาเริ่มต้นนับ1กับศูนย์กระจายสินค้าโอโซนท่านผู้ชมครับนอกจากโดรนยูเครนจะโจมตี2พื้นที่ติดกันในซามาร่านั่นก็คือศูนย์กระจายสินค้าโอโซนและโรงกลั่นน้ำมันโนโวคุยบุยเซฟและท่านผู้ชมครับโดรนยูเครนส่วนหนึ่งยังโจมตีท่าเรือเยสนะครับในภูมิภาคคัดโดดาริมทะเลอาซอฟของรัสเซียรายงานจากคลิปวิดีโอมันแสดงให้เห็นนะครับผู้เห็นเหตุการณ์แสดงควันบริเวณท่าเรือระบุนะครับว่าโดรนไม่ทราบชนิดนี่แหละครับได้โจมตีท่าเรือเยสในภูมิภาคคัดโดดาเสาร์ที่ 22 สิงหาคมช่วงเช้านี่แหละครับข้อมูลเบื้องต้นชี้ว่าอาจทำให้เรือลำหนึ่งที่อยู่ในท่าเรือนี่แหละครับมันกำลังลุกไหม้ช่องเทเลแกรมอาร์ตารายงานการโจมตีอ้างอิงจากวิดีโอที่บันทึกนี่แหละครับจากผู้เห็นเหตุการณ์ชายฝั่งอัสซอฟนะครับวิดีโอแสดงเห็นควันลอยขึ้นจากบริเวณท่าเรือซึ่งต่อมามันได้รับการยืนยันจากสื่ออิสระช่องเทเลแกรมซูเปอร์โนวานะครับยังรายงานข้อมูลเบื้องต้นชี้ว่าเรือลำหนึ่งนี่แหละครับมันเกิดเพลิงไหม้หลังจากการโจมตีทางการรัสเซียยังไม่แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวหรือให้รายละเอียดเกี่ยวกับความเสียหายผู้บาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นท่านผู้ชมครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นช่วงสัปดาห์ประวัติศาสตร์สำคัญในสงครามแนวหน้าของยูเครนซึ่งก่อนหน้านี้มันคือแนวหลังที่ปลอดภัยของรัสเซียแต่ตอนนี้มันไม่ปลอดภัยซะแล้วท่านผู้ชมครับกองทัพยูเครนสร้างสถิติที่น่าตกตะลึงสำหรับความเข้มข้นของการโจมตีระยะไกลในช่วงเวลา7 วันนะครับท้องฟ้าของรัสเซียแทบจะถูกยูเครนยึดครองเมื่อทุกภูมิภาคนี่เลยครับยกเว้นเมืองหลวงของกรุงมอสโกเท่านั้นที่โดรนยังไม่สามารถฝ่าได้อย่างอิสระมีรายงานการโจมตีมีการใช้งานขีปนาวุธล่อนฟามิงโก26 ลูกโจมตีหลายพื้นที่ของรัสเซียมีโดรนเกือบ 8,500 ลำนี่เลยครับกระจายการโจมตีทุกวันไม่เว้นแม้แต่เมืองหลวงก็พยายามโจมตีเช่นกันนะครับการกระจายนะครับซึ่งรวมถึงขีปนาวุธเนี่ยครับอีก7 ลูกก็เริ่มมีการใช้งานมากขึ้นความแม่นยำความ
ความเข้มข้นความไม่หยุดยั้งของยูเครนนี่แหละครับมันกำลังเขียนกฎใหม่ของสงครามสมัยใหม่สงครามโดรนที่กำลังเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงกับรัสเซียขณะเดียวกันการเดินสายออกนอกเมืองหลวงของปูตินเดินทางมาถึงเอเชียท่านผู้ชมครับเขาอาจกำลังกลัวการตกเป็นเป้าของโดรนยูเครนอาจจะอยู่ที่เอเชียนานขึ้นท่านผู้ชมครับก่อนการเลือกตั้งหลอกลวงของเขาที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละครับปูตินกำลังพยายามดูเหมือนเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งปกป้องรัสเซียนั่นคือเหตุผลที่รัสเซียได้เพิ่มความเข้มข้นในการโจมตีเมืองต่างๆของยูเครนและพยายามสังหารพลเรือนชาวยูเครนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยเฉพาะการโจมตีศูนย์การค้า2 ครั้งซ้ำติดกันเมื่อวานนี้ทำให้ประชาชนและหน่วยกู้ภัยนี่แหละครับต้องเสียชีวิตปูตินอ้างอย่างหน้าด้านดิ้นว่าการโจมตีกรุงเคียฟและเมืองอื่นๆของยูเครนนั้นมีประสิทธิภาพและทันท่วงทีเพื่อช่วยเหลือกองทัพรัสเซียบรรลุวัตถุประสงค์ทางยุทธวิธีของพวกเขาแต่ในความเป็นจริงท่านผู้ชมครับรัสเซียแทบไม่มีความคืบหน้าในแนวหน้าใดๆเลยจึงกำลังก่อวินาศกรรมต่อประชาชนพลเรือนของยูเครนแทนปูตินยังกล่าวอีกว่ายูเครนกำลังพยายามข่มขู่ชาวรัสเซียและขัดขวางการเลือกตั้งนี่แหละครับแต่รัสเซียจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งครั้งนี้ท่านผู้ชมครับเขาต้องการแสดงให้เห็นถึงความชอบธรรมเจ้าหน้าที่เผด็จการต้องการแสดงให้โลกภายนอกเห็นก่อนเป็นอันดับแรกรัสเซียกำลังเริ่มกระบวนการประชาธิปไตยแบบเป็นทางการการทดสอบเครื่องจักรรัฐการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยแหละครับเป็นหน้าที่เป็นการตรวจสอบทั่วไปสำหรับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นตัวเขาเองนี่แหละครับจะแสดงความสามารถของเขาในการควบคุมสถานการณ์สร้างแรงจูงใจให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับว่าปูตินและคณะของเขาเนี่ยแหละครับกำลังคุ้มครองรัสเซียได้ความสามัคคีของชนชั้นนำเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าตึกโครงสร้างอำนาจแนวตั้งในปัจจุบันนั้นมีประสิทธิภาพเพียงใดภายใต้การควบคุมที่แข็งแกร่งของเขาการแสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนนโยบายด้วยการลงคะแนนถูกใช้เป็นหลักฐานสำหรับการสนับสนุนนโยบายของปูตินต่อไปและสงครามของปูตินจะยังคงดำเนินการต่อไปเขากำลังใช้คะแนนหลังการเลือกตั้งนี่แหละครับเป็นใบอนุญาตสำคัญทำสงครามของเขาต่อไปความเคลื่อนไหวในยุโรปและเอเชียที่ถี่มากขึ้นเช่นกันมันกลายเป็นการแสดงสัญญานุภาพของปูตินเพื่อครอบครองอำนาจหลังการเลือกตั้งนี่แหละครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการโจมตีของรัสเซียต่อยูเครนมันจะหนักหน่วงมากขึ้นก่อนการเลือกตั้งการยั่วยุยุโรปเอเชียก็เช่นกันแม้ว่าในประเทศรัสเซียของเขาเองจะเผชิญจากการโจมตีจากโดรนของยูเครนอย่างหนักหน่วงก็ตามร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ